ดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไรฉันไม่เคยลืมจากใจวันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไปยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาด้วยกันนับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอเพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่างฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไปยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาด้วยกันเรียนท่านประธานกตลท่านกตลนะครับท่านรองผู้กำกับทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็พี่ๆผู้เกษียณทั้ง3ท่านนะครับที่ผมเรียกว่าพี่กลุ่มสอนะครับพี่สมคิดพี่สุริยนต์พี่สมวงนะครับแล้วรุ่นเดียวกันด้วยแล้วมาเป็นกลุ่มสอซึ่งปีที่แล้วเนี่ยพี่สมคิดก็บอกว่าผมขอถ่ายรูปกับผู้กำกับหน่อยเกรงว่าปีหน้าจะไม่ได้อยู่เป็นแม่งานนะครับก็บอกว่าอยู่นะครับปีนี้ก็จัดเนี่ยแม้ว่าทางสายดุริยางค์เราไม่มาเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับนักเรียนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ว่าเราก็ได้รับความร่วมมือจากท่านกกตลแล้วท่านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านมาให้กำลังใจเรานะครับก็อยากจะแสดงความรู้สึกยินดีและโดยเฉพาะพี่ทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นหัวหน้าสายตรวจนะครับตำบลท้ายน้ำตำบลท่านงตำบลบ้านน้อยซึ่งเป็นมดงานเป็นแม่งานของสถานีตำรวจเรานะครับขาดพี่ไปเนี่ยกระทบแน่นอนนะครับบ้านน้อยเนี่ยอาจจะต้องนะครับร่วมกับท่านงหรือบางคารที่อื่นก็จะต้องมาแก้ไขกันแล้วต้องเอาคนเสริมไปก็วันเวลานะครับเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์ในการเข้ารับราชการอย่างไรก็ดีความรู้สึกของผมเองท่านรองผู้กำกับและเพื่อนตำรวจเนี่ยก็อยากจะให้เกียรติกับพี่นะครับแสดงความรู้สึกถึงการที่ท่านมีคุณานุปการต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและต่อการที่ท่านเนี่ยได้ตากตำแล้วก็เสียสละนะครับพี่ทิพย์พี่สมวงนะครับพี่สุริยนต์นะครับไม่เคยบ่นนะครับให้ช่วยเหลืองานอะไรนะครับไม่เข้าเวรออกเวรก็มาช่วยจิตอาสาก็มาช่วยผมก็อยากให้เพื่อนตำรวจแล้วก็น้องๆนะครับดูเป็นตัวอย่างและอยากให้ครอบครัวนะครับพี่ผู้หญิงทั้ง3ท่านแล้วครอบครัวลูกๆบุตรธิดาที่มาด้วยได้ดูเป็นตัวอย่างว่าคุณพ่อนะครับสามีของท่านได้มีคุณานุปการนะครับต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อชุมชนต่อชาวโพธิ์ทะเลของเราเป็นสิ่งที่นะครับข้าราชการตำรวจเราจะยกย่องเชิดชูนะครับในการนี้ผมขอเชิญชวนให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านปรบมือให้กับพี่ทั้ง3ท่านและครอบครัวนะครับพี่ทั้ง3ท่าน